สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานดอกคริสต์มาสในรูปแบบใหม่ คือการทำริบบิ้นแบบสองด้านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DIY and Craft ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีขาว 4 เส้น ยาว 70 เซนติเมตร สีแดง 4 เส้น ยาว 70 เซนติเมตร สีเขียวมะนาว 4 เส้น ยาว 70 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ กรรไกร ดอกไม้สำหรับตกแต่ง ปืนกาวและกาวแท่ง เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันเลยนำริบบิ้นมาซ้อนกัน 3 เส้น เส้นที่ 1 ก็คือสีขาว เส้นที่ 2 สีแดง เส้นที่ 3 สีเขียว พับให้ห่างกัน 3 เซนติเมตร ให้ด้านยาวกว่าอยู่ด้านบน แบบนี้คือ 1 ชุดนะคะ จับริบบิ้นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 คล้องชุดที่ 1 ชุดที่ 3 คล้องชุดที่ 2 ชุดที่ 4 สอดเข้าไปในชุดที่ 1 แล้วคล้องชุดที่ 3 แล้วดึงให้กระชับ ทำฐาน 8 จับริบบิ้นขึ้นมา 3 เส้น ชุดที่ 1 พับทะแยงมุม ชุดที่ 2 พับทะแยงมุม ชุดที่ 3 พับทะแยงมุม ชุดที่ 4 พับทะแยงมุมแล้วสอดล็อกริบบิ้นค่ะ ทำบนสีล่างสีนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา 2 เส้นค่ะ จับริบบิ้นคู่ที่ 1 คู่ที่ 2 ทับคู่ที่ 1 คู่ที่ 3 ทับคู่ที่ 2 คู่ที่ 4 ทับคู่ที่ 3 แบบนี้เราเรียกว่าบนสีล่างสีนะคะ จับริบบิ้นคู่ที่ 1 วางลง จับคู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน คู่ที่ 2 วางลง คู่ล่างขึ้นบน คู่ที่ 3 วางลง คู่ล่างขึ้นบน คู่ที่ 4 วางลง คู่ล่างขึ้นบน คู่ที่ 5 วางลง คู่ที่ 6 สอดในช่องที่ 1 คู่ที่ 7 สอดในช่องที่ 1 ออกช่องที่ 2 คู่ที่ 8 สอดในช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ออกช่องที่ 3 แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลางนะคะ ติดเทปกาวไว้ก่อนค่ะ พลิกกลับด้าน ทำบนสีล่างสีนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา 1 เส้น เส้นสีเขียว จับริบบิ้นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 จับเส้นที่ 1 วางลง จับเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 2 วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่ 3 วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่ 4 วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่ 5 วางลง เส้นที่ 6 สอดในช่องที่ 1 เส้นที่ 7 สอดในช่องที่ 1 ออกช่องที่ 2 เส้นที่ 8 สอดในช่องที่ 1 ช่องที่ 2 แล้วออกในช่องที่ 3 แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลางนะคะ
แกะเทปกาวออก แล้วจับริบบิ้น2เส้นด้านล่างนะคะริบบิ้นคู่ที่1สอดผ่าน3ช่องทำให้ครบทั้งหมด8คู่นะคะแล้วจับริบบิ้นทั้ง3เส้นดึงให้กระชับพลิกกลับด้านจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะเส้นสีเขียวสอดผ่าน3ช่องทำให้ครบทั้งหมด8เส้นค่ะแล้วดึงให้กระชับทั้ง2ด้านการทำริบบิ้นแบบ2ด้านแบบนี้นะคะเคล็ดลับอยู่ที่การดึงในขั้นตอนนี้นะคะเราต้องดึงให้กระชับทั้ง2ด้านค่ะหันด้านสีแดงขึ้นด้านบนนะคะแล้วใช้ริบบิ้นสอดนำทางโดยสอดผ่าน3ช่องเราจะสอดใต้ริบบิ้นสีขาวริบบิ้นก็จะแทรกออกมาที่ช่องนี้นะคะแล้วจับริบบิ้นสีแดงกับสีขาวโค้งไปด้านหลังแล้วโค้งมาด้านหน้าสอดช่องทางขวาดึงให้กระชับทำเหมือนกันทั้งหมด8คู่นะคะ
แล้วจัดกลีบดอกให้เท่ากันค่ะหมุนให้ริบบิ้นสีขาวขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะทำแบบนี้นะคะ แล้วพับมาด้านหน้า สอดที่ช่องเดิมก็คือช่องที่เราจับริบบิ้นนะคะ โดยสอดผ่าน3ช่อง แล้วจัดกลีบดอกให้สวยงาม ตัดริบบิ้นที่เหลือออก พลิกกลับด้าน จับริบบิ้นสีเขียวโค้งมาด้านหน้า แล้วโค้งไปด้านหลัง สอดในช่องทางขวา แล้วดึงให้กระชับ ทำให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ใบของดอกคริสต์มาสจะมีลักษณะเป็นใบแหลมนะคะ เราจะจัดให้ใบมีขนาดเท่ากับกลีบดอกสีแดงเลยนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วสอดช่องทางขวา ดึงให้กระชับ ทำเหมือนกันทั้งหมด8เส้น พ
ถ้าใครจะทำใบแค่ชั้นเดียวก็ตัดริบบิ้นออกได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะทำใบชั้นที่2นะคะ จับริบบิ้นสีเขียวม้วนมาด้านหน้าม้วนแบบนี้นะคะแล้วสอดด้านหน้าโดยสอดผ่าน3ช่องค่ะถ้าใครจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงหรือสีชมพูก็ได้นะคะ จะนำไปตกแต่งกล่องของขวัญวันคริสต์มาสวันปีใหม่ก็เป็นไอเดียแบบใหม่นะคะแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับดอกคริสต์มาสเราจะใส่ดอกไม้ที่ด้านบนด้วยนะคะยิงปืนกาวแล้วนำดอกไม้ไปติดได้เลยค่ะดอกคริสต์มาสทำเป็นตัวเปล่าใส่เหรียญที่หลังได้นำไปประดับตกแต่งได้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ